ไอไม่ค่อยชอบอมอยู่ไอชอบเรียกมากกว่า Eating 101 with Silvy นะคะมันจะไปโดนก็คือต้องมีท่าก็คือสมัยนั้นก็จะต้องเป็นแบบซิเซอร์หรืออะไรอย่างงี้ที่รู้สึกว่าพอมันเข้าล็อกแล้วมันก็โดนเมื่อก่อนไอไม่กล้าแม้แต่มองตัวเอง naked in the mirror เพราะว่าไอรู้สึกว่ามันน่าเกลียดไม่สวยand welcome to Kanticha วันนี้ใช้เสียงเยอะหน่อยเพราะว่าเรามาเจอกับน้องร้องเสียงดีนะคะก็เลยแบบใส่ energy เข้าไปเยอะ welcome Silvy ค่ะ Hi I can Ticha ว้าทำไมเขาทำเซ็กซี่กับเราเยอะวะของเราเหมือนกับควายออกลูกอ่ะ ไม่ฉันจะบอกอะไรอย่างหนึ่งนะอันนี้ที่ต้องบอกก่อนที่ไม่เกี่ยวกับเซ็กส์เลยฉันจะเล่าว่าฉันรู้จักซิลวี่ได้ไงอยู่จำได้ใช่ไหมครั้งแรกที่เราเจอกันอ่ะอยู่จำได้ด้วยเหรอไอจำได้สิ Oh my god จริงเหรอไอ้นึกว่าอยู่จำไม่ได้ใช่เรื่องเดียวกันปะอ้าวอยู่แข่งร้องเพลงไอจำได้สิจำได้โอเคโอเคงั้นเอาเป็นว่าอยู่เล่าก่อนจำได้เราจำได้เป็น situation ทั้ง situation เลยอะ How the You were singing I'm not a girl ปะ I'm not a girl Oh my god ใช่หรือเปล่า I don't know but like คุ้นว่า it was a Britney moment for you I'm not a girl Oh my god not yet a world Oh my god ทำไม embarrassing come back แข่งตอนอายุเท่าไหร่รู้ไหม13มั้งใช่เด็กมากตอนนั้นอะจะบอกเลยนะในชีวิตนี้จะแทบจะไม่อายอะไรเลยอะแล้วโมเมนต์นี้ใช่ป่ะโอเคจะเจอซิลวี่ครั้งนี้ฉันจะบอกซิลวี่แล้วยูจำไม่ได้ใช่ป่ะครูต้องทำตัวเองน่าอายขนาดไหนที่เขาจำได้อะไม่ไอจำได้เพราะว่ายูมีคาแรคเตอร์แบบยูเป็นลูกครึ่งเหมือนกันด้วยไม่ได้เกี่ยวร้องเพลงนะคาแรคเตอร์ไม่แต่ยูเป็นหนึ่งในคนที่ร้องภาษาอังกฤษไงคือนี่คือมั่นที่สุดแล้วถามว่าตอนนั้น out of comfort zone นะ but I was really trying you know damn อย่างน้อยสักวันหนึ่งก็รู้นะคะว่าเราเคยอยู่ในสเตจเดียวกันงั้นคำถามแรกเลยเริ่มช่วยตัวเองตั้งแต่อายุเท่าไหร่คือมันเด็กมากจนจำไม่ได้อะไอจำได้ว่าไอเคยเห็นไวรัลของยูที่ยูพูดเรื่องเนี้ยว่าแบบคิวช่วยตัวเองแบบทุกครั้งหลังอาหารหรืออะไรสักอย่างไอwas likeกูเจอพวกเดียวกับกูแล้วที่รายการหนึ่งอะจำไม่ได้อะว่าอันไหนก็จำไม่ได้เหมือนกันเพราะช่วยตัวเองเยอะมากจนไม่รู้ไปพูดที่ไหนบ้างแล้วใช่ก็เลยแบบเฮ้ยแปลว่าสิ่งที่เราเป็นมันปกตินี่หว่าอะไรเงี้ยแล้วพอแบบมีคนมาพูดเรื่องนี้ก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วมันควรได้รับการแบบการเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องปกติมากกว่านี้เพราะเนี่ยเวลาไปเล่าให้คนอื่นฟังหรือเล่าให้แม้แต่เพื่อนที่โรงเรียนไทยนะเขาก็จะแบบเอ้ยมึงอะไรอ่ะเขาเขินอ่ะเขาเขินแทนเราด้วยนะบางทีใช่ทั้งที่จริงๆมันเรามองว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติแบบไม่ใช่แค่ผู้ชายมันช่วยตัวเองได้ผู้หญิงก็ช่วยตัวเองได้อะไรเงี้ยการที่คนที่ช่วยตัวเองตั้งแต่เด็กๆเหมือนกับเราอ่ะอย่างแรกคือตอนนั้นอยากรู้ว่ายูรู้ไหมว่ายูทำอะไรคือที่บ้านเปิดร้านอินเทอร์เน็ตตั้งแต่แบบเด็กๆตอนอยู่สมัยภูเก็ตอะแล้วก็มันก็จะมีเบราว์เซอร์ต่างๆชอบเด้งขึ้นมาเวลามันเป็นไวรัสอะไรเงี้ยแล้วมันก็จะเป็นแบบผู้หญิงจูบกันแบบเว็บแรกเลยแค่อินเทอร์เน็ตแล้วก็รู้สึกอะไรสักอย่างรู้สึกแบบฟรุ้งฟริ้งตรงเนี้ยแล้วตอนนั้นอะจำได้ว่านั่นคือครั้งแรกที่เรารู้สึกแบบมันมีอารมณ์ทางเพศแล้วเข้าใจว่ามันแบบเฮ้ยตื่นเต้นจังแล้วมันรู้สึกชอบความรู้สึกนี้อะไรเงี้ยแล้วหลังจากนั้นคือผู้หญิงเวลาเข้าห้องน้ำมันก็จะมีแบบสายชีนั่นแหละครั้งแรกที่จะช่วยตัวเองอะก็คือฟอกกี้ dude อันนี้คือ typical story เลยใช่ไหมโอเค so โอเคใช่แล้วพอฉีดอะตอนแรกแค่รู้สึกว่าเฮ้ยนี่ไงมันคือความรู้สึกตรงนั้นที่มันแบบฟุ้งตรงนั้นด้วยความที่เราเด็กเราไม่รู้หรอกมันคืออะไรใช่ไม่รู้ว่ามันคือการช่วยตัวเองหรืออะไรสักอย่างแต่เรารู้แค่ว่าเรากลับมาทำแบบนี้บ่อยขึ้นเพราะเราชอบแล้วก็ทำอย่างนี้มาเรื่อยๆจนพอเริ่มโตมาต่างหากถึงค่อยรู้ว่ามันคือการช่วยตัวเองแล้วก็เราสามารถใช้มือหรือใช้นิ้วได้นี่นาอะไรอย่างนี้ยูรู้สึกว่ามันจุดเท่ากันหรือมันมีอะไรที่แตกต่างไหมจากการช่วยตัวเองแล้วเซ็กส์ของยูในความแตกต่างที่สุดที่มันรู้สึกกับไอ้ว่าช่วยตัวเองเสร็จง่ายกว่าเพราะว่ามันไม่ต้องคิดเยอะตอนมีคู่เรากังวลเรื่องรูปร่างตัวเองหรือเรื่องอะไรตัวเองมากกว่าอะไรเงี้ยสมัยนั้นเราก็ยังอายุ15เนาะเราก็ไม่กล้าบอกหรือเราไม่รู้จะคุยยังไงว่าแบบว่า
ว่าแบบมันโดนตรงนี้หรือตรงนี้ไม่โดนหรืออะไรอย่างนี้แล้วตัวเราเองก็ยังไม่รู้ด้วยว่ามันโดนหรือไม่โดนวะเพราะว่าปกติเวลาทำเองมันก็ดูง่ายอะไรเงี้ยมันทำเลยมันไม่ต้องมานั่งคิดว่าต้องอยู่จุดนี้ใช่ก็เลยเป็นอย่างนั้นแต่ทีเนี้ยมันจะไปโดนก็คือต้องมีท่าก็คือสมัยนั้นก็จะต้องเป็นแบบซิเซอร์หรืออะไรอย่างงี้ที่รู้สึกว่าพอมันเข้าล็อกแล้วมันก็โดนกันถามว่ามันคำยากไหมในเชิงของน้ำหนักอ่ะไม่ยากนะเราอะมันคำง่ายอยู่นะแล้วคือมันแค่ต้องอาศัยทั้งคู่ฝั่งนั้นก็ต้องรู้จังหวะของตัวเองที่จะทำของตัวเองให้มันมาโดนกับของเรา ฝั่งเราก็ต้องรู้จังหวะของตัวเองที่จะต้องเอาไปให้โดนกับของเขาขอถามในเชิง practical หน่อยพอตอนผู้หญิง2 คนเขา sister กันน่ะแล้วคนนึงมาก่อนนะอ๋อเป็นเรื่องปกติเพราะว่ามันเสร็จพร้อมกันเนี่ยเป็นอะไรที่แรร์นิดนึงแต่ว่ามันสามารถทำได้นะแต่แค่คือคนนึงต้องรอแบบฉันใกล้แล้วก็ต้องแบบใช่มันเหมือนถ้าเขาเสร็จแล้วก็เราก็ทำต่อไปเลยให้เขาอยู่ท่านั้นแหละแล้วก็ควบคุมเอาไงโอเคเหมือนเวลาถ้าพูดใกล้ก็คือเหมือนเด้าหมอนข้างอยู่ที่เข้าใจว่าที่เราก็ต้องทำอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือเราคนนึงเสร็จอีกคนนึงก็ต้องเดี๋ยวฉันให้ต่อก็ทำต่อไปเรื่อยๆแล้วก็เดี๋ยวก็เสร็จพอยูเลียใครสักคนอ่ะเหนื่อยลิ้นไหมลิ้นไม่เท่าไหร่รู้สึก enjoy แต่ว่าบางทีจะเหนื่อยการจริงเหรอเพราะมันต้องทำถ้าแบบอย่างเงี้ยโอเคมันมีหลายโมชั่นด้วยกันโอเค teach us some okay teach us how to lick it good how to แบบ give up eating eating one with Silvy นะคะก็มันก็โมชั่นแรกมันก็จะมีแบบพวกแบบอันนี้ก็ปกติใช่ไหมใช่ไหมแล้วมันก็จะมีลองสิไม่มันก็คล้ายๆกับจู่ป่ะวะไม่เหมือนoh my god แต่จู่มันแค่แบบอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็แบบอย่างงี้ I know that ตัวฉันเองฉันไม่ชอบลิ้นแข็งฉันชอบลิ้นไม่แข็งฉันแบบมันก็โอเค that's one ข้างท้ายชอบแบบลิ้นดูอยู่ไม่แข็งอ่ะเพราะมันจะมีแบบแข็งแบบเนี้ยแล้วมันจะมีแบบแล้วลิ้นมันต้องแบบแบนๆเพราะว่ามันกำลังจะโดนคริสตัลิสใช่ต้องลิ้นแบนนิดนึงเพราะว่าโอเค second tip Hi mom trick number 3ก็ I guess ดูดมั้งแบบดูด the thing ดูด the clitoris แบบแล้วต้องดูดแค่ไหนต้องดูดแค่ไหนโนไม่ดูดเยอะเพราะว่ามันต้องดูดแบบแค่จุ๊บเข้ามาแล้วก็ออกใช่ไหมไม่ใช่ดูดมันหลอดไม่ใช่แบบ no ไม่ใช่ you ดูดเหมือนมันต้อง sensual มันต้องแบบดูดเหมือนยูจูบใครสักคนหนึ่งอะ like that's the mouth อะแล้วยูก็ that's true แล้วก็มันเป็นการทำอย่างนี้มากกว่าไหมใช่จริงๆอะลิ้นมีอีกอย่างคือแค่อย่างนี้แล้วก็สายหน้าถ้าขี้เกียจอะถ้าแบบถ้าจะไปนะคะถ้าเกิดขี้เกียจต้องทำอย่างนี้ใช่อย่างเงี้ยเอาลิ้นไว้ให้มันออกมาแต่สายหน้าเอามันก็จะขยับแล้วมันมีอีกอันนึงก็คือถ้าสมมุติเราอยู่ข้างล่างแล้วเขาขึ้นมา like sit on the face เลยอย่างเงี้ยก็จะง่ายเขาก็เป็นคนขยับว่าเขาอยากได้แบบไหนแล้วเราก็แค่เราก็แค่รอแล้วก็แค่นั้นชิวสมัยนี้การมี oral sex ถือว่าเป็นสิ่งที่ปกติมากแต่รู้ไหมคะในช่วง medieval Europe ศตวรรษที่ 5-15 ของยุโรป oral sex ถือว่าเป็นการกระทำที่ผิดธรรมชาติบาปและต้องห้ามในศาสนาสมัยนั้นเนื่องจากมันไม่สามารถทำให้เกิดการมีบุตรได้ถ้าโดนจับได้ผู้กระทำ oral sex ให้แก่ผู้หญิงจะต้องมีการไถ่บาปถึง 4 ปีและถ้ามีการทำให้แก่ผู้ชายจะต้องมีการไถ่บาปถึง 5 ปีดีแล้ว education ทุกคนจะได้ have fun ไม่จริงใช่ฉันรู้สึกว่ามันอาจจะช่วย sex life คนได้ใช่ไม่ใช่ผู้หญิงดูนะผู้ชายทำได้ด้วยนะมันเป็นอะไรที่โคตรดีเลยนะเราจะบอกว่าตอนที่เรามีเซ็กส์กับผู้ชายอ่ะเขาทำให้เราไม่ได้แบบนี้เรารู้สึกว่าคิดเพราะอะไรเพราะว่าเขาไม่มีเองเขาเลยไม่รู้ว่ามันดีแค่ไหนหรือว่าเป็นเพราะเขาแบบขี้เกียจด้วย What do you think it is both เราคิดว่าไม่รู้ว่าแค่เราหรือเปล่าหรือแค่ past relationship ที่เราเคยมีกับผู้ชายมาแต่ว่าเรารู้สึกว่าเขาสนใจแค่ของเขาอะแล้วเขาก็ถนัดแยงอย่างเดียวนึกออกปะเขาไม่ค่อยแบบรู้ว่าเราต้องการอะไรหรือเราเสียวตรงไหนหรือถึงแม้รู้ก็ตามก็จะแบบว่าไม่รู้อยู่ดีว่ามันต้องทำหนักเบายังไงและจริงๆมันก็เป็นหน้าที่ของเราที่เราต้อง vocal เขาด้วยว่า I like it this way I like it that way แต่ว่า
เหมือนพอไอรู้สึกว่าไอคบกับผู้หญิงแล้วมัน natural กว่าในกรณีที่ let's say แบบ lesbian sex or couple อ่ะมันมี role ไหมมันจะมี role fix กว่าอีกคนมากกว่าอีกคนไหมหรือมันไม่มีใน in your case คือไอเคยคบมาหมดใช่ป่ะทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายและรวมถึงทอมด้วยนะแต่ทีเนี้ยในพาร์ทของเซ็กซ์อะไอไม่เคยโดนเป็นฝ่ายกระทำอย่างเดียว even if ไอคบทอมโอเคทอมคนนั้นก็จะต้องเป็นทอม two way or เป็นคนที่คือเราไม่ได้ชอบโดนแย่งอย่างเดียวเราชอบแย่งคนอื่นด้วยก็เลยแบบว่าค่อนข้างสำหรับไอรู้สึกว่าแต่ละเซ็กซ์ที่เรามีมาแล้วก็แต่ละ relationship ก็ตามมันจะเป็น both way ตลอดที่ผ่านมาก็เลยไม่ค่อยมี role ว่าใครลุกใครรับแล้วถ้าเกิดยูพูดถึง role of sex อะความรู้สึกระหว่างผู้ชายกับผู้หญิงให้ความรู้สึกแตกต่างกันไหมตอนมีเซ็กซ์แตกต่างมันจะมีความรู้สึกว่าแบบมันกระด้างอะโอเคร่างกายของเขาวิธีการทำของเขาแบบมันไม่นุ่มนวลมันไม่แบบมันแข็งอะมันแข็งมันอ่อนแบบไอไม่ค่อยชอบอมขวอยู่ไอชอบเลียมากกว่านึกออกปะถ้ามันแบบถ้ามันคือ overall ทั้งหมดทั้งมวลถ้ามันแบบเซ็กซ์ที่แบบสมบูรณ์อะไอว่ากับผู้หญิงไอรู้สึกสมบูรณ์กว่าและแฮปปี้กว่าแค่นั้นเลยแล้วอันนี้พอเรื่องของเซ็กซ์แล้วเรื่องของความสัมพันธ์ล่ะเป็นคำถามที่อะไรที่ยูไม่ชอบให้คนถามถ้าเกิดมาเป็นเรื่องของเซ็กซ์ยังไม่ค่อยเจอคนกล้ามาถามว่าแบบทำอะไรหรืออะไรเงี้ยแต่ถ้าที่ไม่ชอบแบบในแง่ของแบบเวลาเขามองมาจาก relationship เราอะไรเงี้ยจะไม่ชอบเวลาคนถามว่าแบบใครผัวใครเมียเพราะว่ามันแบบ like แบบ who's the man in the relationship หรืออะไรเงี้ยมันไม่มี man ไง we're both like แค่ human being ที่แบบ taking care of each other แค่นั้นอะไรเงี้ยถ้ามันถามว่าแบบถ้ามันถามติดตลกว่าแบบผัวจ๋าเมียจ๋าเรียกกันเล่นๆแบบนี้ไม่เป็นไรแต่มันจะมีบางคนจริงๆที่แบบขี้เสือกถึงขั้นว่าแบบ who pays the bill really yeah คือในอินเทอร์เน็ตก็เช่นกันอะแบบที่จะชอบแบบมาแบบล้วงลึกถึงขั้นว่าแบบใครดูแลมากกว่าใครแมนกว่าใครแบบมันวัดกันตรงไหนวะแบบแต่บางคนแม่งคือคิดจริงๆอะว่าแบบคนที่จะต้องเป็นผัวคือจะต้องแบบสวัสดีครับหรืออะไรเงี้ยต้องจ่ายเบลต้องเป็น protecting อะไรต้องอะไรอย่างนั้นซึ่งจริงๆมันแบบมันไม่มีอะใน relationship ของแบบของเรานะตอนนี้อะไรเงี้ยบางคนที่เขาถามมาว่าเป็นผัวหรือเป็นเมียทำไมมันถึงรู้สึกแย่ก็เพราะว่าเราอะรู้สึกว่าการที่เขาเข้ามา label เรา into something สมมติเขา let's say เขาคิดว่าเราผัวกว่าแล้ววันหนึ่งกูเสือกแต่งตัวเป็นผู้หญิงขึ้นมาเขาบอกแล้วว่ามึงไม่ใช่ผัวนี่สาวนี่เพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยมันทำให้เราเกิดความรู้สึกไม่ชอบเพราะว่ารู้สึกเหมือนเขามาเลเบลเราหรือมาตัดสินเรามาจัดเราอะไรเงี้ยด้วยความที่ฉันไม่อยู่ในจุดที่ซิลวี่อะฉันไม่โดนถามคำถามแบบนี้ไม่มีใครถามว่าที่ฉันเป็นผัวหรือเมียวันนี้ฉันเลยรู้สึก relate ไม่ได้ไงฉันเลยรู้สึกพยายามเข้าใจว่าซิลวี่แล้วทำไมถึงต้องรู้สึกแย่ในเมื่อตัวเราบางวันเราก็รู้สึกฟีลเป็นผัวบางวันเราก็รู้สึกฟีลเป็นเมียซึ่งเราก็เป็นทั้งสองแต่ทำไมเราต้องรู้สึกแย่เวลาที่คนอื่นมาพูดอยากรู้เหมือนกันเราก็เลย break down กันไปว่าหรือเพราะว่ามันไม่ใช่ว่าเขาแค่พูดว่าผัวหรือเมียแต่แค่ทุกครั้งที่เขาพูดอ่ะมันมาด้วยการ judge หรือการตัดสินในนั้นมันเป็นโทนนี้แล้วสถานไหนของเรื่องของร่างกายอ่ะ you mention นะ you แบบเคยแบบไม่มั่นใจในตัวเองวิธีการ express ของ you ที่แบบยูมั่นใจซิลวี่ในวันนี้มันผ่านอะไรมาบ้างแล้วมันเป็นยังไงบ้างคือเหมือนเมื่อก่อนไอไม่กล้าแม้แต่มองตัวเอง naked in the mirror เพราะว่าไอรู้สึกว่ามันน่าเกลียดไอรู้สึกว่ามันแบบไม่สวยไออยากแบบนมสวยๆเหมือนผู้หญิงคนอื่นถ้าแบบสมัยนู้นอยากมีนมสวยๆอยากหุ่น LS อยากแบบว่าดูเซ็กซี่อะไรเงี้ยจนค่อยๆ develop มาจากเรื่องเซ็กซ์ก็ด้วยว่าแบบฉันทำมาเรื่อยๆฉันก็เริ่มรู้สึกว่าฉันเซ็กซี่นะทำไปเรื่อยๆรู้สึกแบบแบบ sexual feeling ต่างๆมันก็ค่อยๆสร้างสมความรู้สึกว่าตัวเองเซ็กซี่ขึ้นมาแล้วก็บวกกับไอไปเวิร์กกับตัวเองเยอะมากในแง่ว่าแบบรูปร่างกายของเราถ้าคนอื่นไม่ชอบเป็นเรื่องของเขาเราต้องชอบมันก่อนอะไรเงี้ยบวกกับไอว่าคู่นอนสำคัญเหมือนกันว่าที่จะต้องบอกว่า you're so sexy baby you're so beautiful you look so beautiful baby อะไรเงี้ยคือ
เป็นหน้าที่ของอีกฝ่ายด้วยเช่นกัน ถ้าไปเจอคนที่แม่งบอกว่าเธอไปลดน้ำหนักหน่อยหรือว่าเธอแบบพุงเป็นชั้นเนี่ยน่าเกลียดมากเลิกจริงๆมันแบบไม่ควรไปอยู่ด้วยกับคนแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นเวิร์กกับตัวเองก็ด้วยส่วนหนึ่งคนที่อยู่ด้วยก็ด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็ค่อยๆสะสมความรักตัวเองมาเรื่อยๆกล้าแก้ผ้าหน้ากระจกแล้วก็แบบบอกตัวเองว่าแบบ I love you man อะไรเงี้ยแบบ you're beautiful like I ทำจริงๆนะแบบไอแก้ผ้าแล้วก็ดูตัวเองจนดูแล้วก็เริ่มรักตัวเองไปโดยปริยายอะแบบมันเกิดขึ้นเองอยู่ถ้าหลังจากทำเรื่อยๆสะกดจิตตัวเองเรื่อยๆFun fact positive affirmation คือคำพูดหรือประโยคที่ใช้เพื่อเสริมกำลังใจและสร้างความเชื่อมั่นให้ตัวเองค่ะ โดยทั่วไปแล้วมันจะเป็นประโยคเช่นฉันมีคุณค่าและฉันสำคัญฉันสวยที่สุดหรือฉันสามารถทำได้ซึ่งมักจะเป็นเครื่องมือช่วยลดความเครียดและความกังวลในชีวิตค่ะมันเป็นการพัฒนาศักยภาพและเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน Alright oh Silvy thank you so much this is so แบบ this is empowerment this is powerful thank you so much นะคะ Thank you too สนุกมากเลยแล้วไอชอบที่อยู่ทำแบบ you know like the empower other women มันเป็นอะไรที่รู้สึกว่า so rewarding อ่ะthat's good Thank you thank you ค่ะมีอะไรจะฝากได้เลยฝากช่องทางการติดตามแล้วกันค่ะ Silvy ภาวิดา IG YouTube Silvy แล้วก็ตามช่องทางโซเชียลมีเดียก็ SILVY เนาะแล้วก็อัลบั้มเพิ่งปล่อยไปก็ยังฟังได้อยู่นะฮะใน Spotify SILVY เหมือนกันชื่ออัลบั้มค่ะก็ไปตามได้เลยนะคะใครที่ชอบเอพิโซดนี้นะคะก็เป็นกำลังใจให้ช่องเราแล้วก็วิดีโอของเราด้วยนะคะโดยการกดไลค์ subscribe คอมเมนต์ด้วยนะคะก่อนจากกันไปเราถามคนสักอย่างไหม What's your way of practice self love ภาษาไทยกูแปลไม่ได้ละทีนี้มีวิธีการฝึกที่จะรักตัวเองยังไงปะหรือเปล่าหรือว่าอาจจะมาแชร์ประสบการณ์ให้ใครที่เคยไม่มั่นใจอะไรแล้วข้ามผ่านยังไงคนมันจะรู้ว่าคนนี้มันทำแบบนี้นะจริงเคยไม่มั่นใจอะไรแล้วตอนนี้ที่มั่นใจขึ้นเพราะว่าทำอะไรหรือเกิดอะไรขึ้นเราจะมาแชร์กันแบบว่า positivity ดีๆว่าโอเคมีเวใช่แล้วก็รู้สึกว่ามีเพื่อนด้วยสู้มันไปด้วยกันโอเคก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะคะอันนี้เป็น request ส่วนตัวสามารถทำแบบร้องเพลง I Kanticha ใน way อยู่ได้ไหม แค่คำนี้จริงเหรออยู่อยากได้แนวไหนแนวเซ็กอะแนวเซ็กเป็นไงวะแบบไปถึง I don't know หมายถึงเป็นเสียงครางเหรอเสียงอะไรก็ได้ที่แบบเป็น I Kanticha เพราะมันมีนักร้องมาก็แบบนานๆทีก็เลยโอเค Sexy with Ticha เปลี่ยนเลยเปลี่ยนอินเทอร์ลูด Sexy with Ticha ด้วยความที่เป็นคนไม่อายโรงเรียนต้องส่งใครไปสักคน I was like นี่มีกูเป็นคนนั้นเลยเชี่ยยูแม่งเจ๋งว่ะไม่เคยเรียนร้องเพลงเลยแต่ของเราไม่มีใครแข่งแคตตากรีเราเลยรู้สึกว่าฉันได้ไปแข่งต่อภาคใต้แน่นอนไม่ผ่านค่ะ ไม่มีคนแข่งด้วยก็ยังไม่ผ่านนะฉันไปแข่งเวทีเดียวกับเขาแล้วไม่ใช่เขาคนเดียววันนั้นมีใครรู้ไหมมีโดมเหรอจากภูเก็ตวิทย์